ซึ้งคอฟฟี่กับมาไทยช่องเดินสตูดิโอกับมาไทยผู้ใดอยากเบิ่งจากของย่ำฟอนเด้อเมียเด้อผู้สีไทยไปให้ครับนั้นไก่มาเบิ่งจะทอดละทัดหน่อยคือมือถือเอาละฮันนี้พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังขรัตนังปูกูสันโทกูนาธรรมานุขัตตปูกูตะโมสีอริปัตยุโลแต่นอพุทโธเจ้าพระปุกปะหวังคุณบิดามันดาคุณครูบาอาจารย์คุณเจ้าพระพุทธการจัดการแด่ปะปุกมาหวังไอ้ปะกังมาเหลื่อมในคืนหมอแค้นเป่าไหลกับเหมือนล่มจ้อยจอยลูกไส้ผู้ขากระไดโอละนอนอคุณเอาละฮันนี่จังหวัดสระทุเรศขาขอรบลำนี้มาถวายบัตรบังคุ้มขอให้สมใจเด็กผู้ที่มาล้ำลองขอเสียงขอขาดได้ยินไก่ไปทั่วน้าไม่ดูฟ้าเลยยำพอลงของไอ้คุณนู้เจ้าโหบ่าพอสอนสั่งขอมาเรียงกังละตัวขาพุ่นลำไอ้น้ำทางกับอะไรทำยาพานสาธุรือดับพระปัดจะพอได้เยี่ยมพอมองละสาบองของกะจะเบลไปอะไรเรียนบินเดือเบเบดาที่แม่นนักอะไรเร็วเร่งเร็วสาธุเดือลำดุมมัดก็จะให้เป็นกำลำในทำก็จะให้เป็นบาปไปมาอมกับพยายามใบใส่ทรงสะเดคุณเดือสาบองผู้ขาบาคาเสียมเลี่ยมไปได้ยินมันลำขับว่าบ้านลำหนักเอวสาธุเดือลาประชิดดอดดอดตะพงเท่าสุดเสียบังขอฟังจิตปันคุณประทำกำเหลี่ยมไอ้เรียเบลาบาเทียมอยู่ขจารีเว้นห่างไกลขอให้ได้ผสมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองละสะบองหาไหลแต่ประตูจริงจะได้มีค่าของเร็วไหลละจะยังยิ่งยังไหลนี่ละขได้ไว้เร็วบ่ถอยทั้งหัวจิตกันดันหนอพระต่อยตั้มขึ้นคุดในเดือเบียละพระสูงหัวเขาบทที่มาเย็นลองสะบองละก็ขาไว้ฝันผ่านเรียนคุณเดือเบียคุณในเรียนนันแต่พระคูห่วงบ่อปันนับแต่รับประกันแทงทางไรนับแต่นับประกันแทงทางไหนบ่รันเดืออะไรไปขึ้นมาบ้านแนงกันลำโลคุณรำแต่ว่าเทียมไก่ได้ขออย่าบ้าเด่นก็ได้โตขาผู้รำเอาเรือผู้ที่ละพอมือได้ปิ่นมันแต่ว่าเอาอุ่นคุณพอคนมาซ้ออังได้ปฏิมภูมิหัวสนามปุ่นได้มาละพอเป็นตังนับห้องโหบุญดอนตาคุณของผมหมดที่ลำบังนี่ก็รับที่กาบ้าอะไรปากคุณเสียเรียนอังโลดีเวละตาฟังเก่าเบื่อร้อยต้องใส่บุญมาตั้งปุ่มละพอแม่นได้เร็วเต่าแก่กะดีใจมันไพ่ไผ่เด็กก็ดินเด่นนกกับพอหิหาตินใส่ได้เพียปากคุณโกโทรำสับมวลสุขพลดื้อเป็นหลักพี่น้องมาเร็วจือเอาฟังคักเดือบอกเจ้ามือเสียนได้สิแก่แต่ภายหลังบัดฟังอารมณ์หน่อยผู้ฟังอารมณ์ขอประ10 ปีกับมาเปิดบุญเดือเบียแล้วถ้าเกิดตั้งพอมาคอยเทระยามผู้รำฟังหลับเพราะเป็นดุติบให้อะไรบุญหลายผมสั่งวานมาคิดแก่อะไรล่ะเพราะขินหนอดคุณบัดฟังวันนี้คันเดือมาปุ่มเจ้ากับขึ้นหลับเปลี่ยนเอาเรือผู้ที่หลับมีคันเดิมมาฟูจะประกัดขึ้นหลับเพียรผู้ดูเรือหลับเพราะขาให้เพราะหินหลับสู้คนไอ้เรือเบียไอ้เรือขับว่าผูกมัมพอเพราะแม่บุตรตัดหลักทาพังสัพถือดิวปีนีเหมือนละที่ปีละกับฟักสันได้ปากคิดนั่นเดือหลับเพราะอยากโตตะแคขันอาฟ้าฝนทนตุกกันทนตุกกับพอได้ละข้าวห้องว่าวุฒินี่เรือเสาตุนหลับเพราะแล้วซ้ำปันมาพักไปหาขาเชี่ยวขึ้นบุญคำพอเงี้พออยากแต่ผมมาลำเราพอรบผมแม่นพ้องกะลาเพิ่นตั้งปกขอจุงตาสวดแม่นมาลออดจะเบิดลิดออกเรือรู้ออกต้องหิดพอแห้งแก่ขาลูกพวกหัวบาดที่สมแต่จะละดอได้ขับหน้าจะพักกันแต่ปรำไผ่หัวหินทุกสิเพราะไรว่าไปเหมือด
ให้หุ่นนี้นั่นเมนตัวหล่อบารำคืนนี้อูได้ดีละพอเป็นเพชรตื่นละทักทายนะครับโอ้ละเนาะหันนี่พอดีหายบึ้งโอ้ละนะหันนี่พอดีหายบึ้งโอ้ยอ่อนซ่อนเวทีนี้มากวงมาขวงดีเถอะวะอันความจริงบ่อยากให้กวงปานนี้ดอกข้านไล่ข้านน้ำอย่าให้มันจ่อฟ้อนไปให้มันติดรถโอ้ยต่างท่านผู้เฒ่าก็ได้ดอกละใครก็เว้าไปจังสันละอย่ามาซาถอดคอมันเฒ่าหรอละแม่นสีเดาก็บ่ถือหีคนดอกสมือเนี่ยนี่ล่ะแม่ไหวคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เรียบร้อยถ้าผู้ใดขบกายดีไปบ่ได้เพื่อจะมาเตรียมผีเขาเตรียมเจ้ายืนอย่าเป้าบืนตัวไปคุดผู้น้อยขอสิสุกสีต้อยต้องมีคู่มีบ่าต้องขับใบวันท่านผามันจังเมนลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องมีขับปลูกว่ามีหน่อยมีไหลคนดีไปใส่กับว่าไตดอกพอคนดีไปใส่ไปกับว่าอึดตะมูอย่าเป้ารู้ผิดเหตุผิดข้องให้เฮ็ดตามทำน้องอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกตอกบ่มีอาจารย์เพิ่นมาเรียนนำบ่เพิ่นมาก่อนำผู้นั้นรู้ผู้นั้นได้เธอทุนไว้กระทังดีนี่ล่ะไปเอ้ยคุณครูบาอาจารย์สอนให้หูจักนั่นจักนี่ทุกสิ่งบ่เคยเสียส่วนตัวผมบ่แม่สิลืมครูถือทุนมาท่าไว้เองผู้ลังคนสอนให้ลังดีแล้วเรื่องพวกหลังบ่ตั้งเทียงล้ำจนมีชื่อเสียงจับมาสอนให้เอาห่วมบ่จูดาวส่วนต่อผมแม่เป็นคนข่าวเราดูถูกเสียหายจังมาสาธุเด้อคุณพ่อหนูดำเทมบาสองทางเรียนแก่งาให้เป็นเสียงเทียนไตเป็นเสียงไฟแก่สว่างนี่แหละไปเอ้ยให้คุณพ่อนำทางเป็นแสงไฟรอส่องแจงบ้านลำลองยาเมลาบดีประเด็นนอมเวนนอเวเดนอยน้องยกใบเนื้อเท่าใบเนื้อหัวพอผู้ขากันเป็นบ่ลำบาเฮียนลำสลาเอ้ยเฮามันถูกมันยากพะนะนี่แหละจังยกไปอ้าวบัดนี้ฟังเสียงกล่องมันก็เนาะแม่เนาะหามันดังถ่วมหูผู้เฒ่ากับมาบอกเด้อแม่เด้อนับดนตรีเพื่อพร้อมไปบาลาเพื่อพร้อมแล้วเคาะใส่ขันเบิ่งจังหน่อยเด้อเอาหางเครื่องไม่ลาเร็วแม่ขันหามันเป็นตาป้อนกับลูกป้อนได้แม่เด้อสิได้จ่ายค่า3 ล้อเด้อพวกนี้หลับพอเมื่อนี้ออกจากบ้านสงก็เป็นน้ำตีสุกเด้อแม่ก็ไม่ร่างของเป็นน้ำดีจะมาหาใจดีลำตัวเทียนตาเทียงทานน้ำนั่นเดือนั่นนึกติดต่อตาบ้านนี่เป็นน้ำหัวสะพานขึ้นไปขึ้นมาตัวที่ไม่เคยขับใจเดือแม่ยังคำมาดับสังภูมินั่งพร้อมพร้อมเจลาบุตรกับพระลูกแม่เดินนั่งเดินนั่งเดินเรื่องรังเอาสอยล่ะพี่น้องฟังสอยนกแต่ขายผิงขามไปจิกน้ำอยู่ในกระติกกับบ่มีจักเม็ดขันผู้ใดบ่มีอะไรเห็ดตักน้ำมากินเนี่ยเด้อบ่รับข้อแห่เอาเด้อพระเฒ่าจะหอนน้ำขอเอาเป็นเอ้ยบ่สะบานที่เราเผา
พาปิดบ่อปัตตาสัตว์ที่ละเป็นท่าจังสบารับมาใส่เด้งเอารวนบ่รัดดื้อกันจังไหนลูกพยายามก็จะมาดิ่งบดลือพอของผมก็จะบวงตาต่อปล่อยหันสายจะกูลูกให้หอมหลับพอว่าฉินเล่เท้ามันดึกเมียเราแม่ยังเสาหน้าเอาผ้าดิ่งพอดื้อขอบคุณครับนี่เราพูดถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับอย่าลืมสาวเท่าให้เด้อพอดาวครับขอบคุณหลายๆเด้ออายุเย็นเป็นสุขร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำเลยรวยเรียกว่ารวยอีกอันนี้ถือว่าคันแรกฟังเสียงของบุญสถือว่าท่านเป็นประโยชน์นะเมียเด้อเอาเด้อเอาพระเจ้าดาคนนักพลแม่งเอ้ยบัวตะมันตะกิงเบาดื้อตอนตะบันดาไปยิบนั่นดื้อขิงตับหมอรับลูกที่มาเป็นบ่อปัตตาสัตว์แม่ถ้าจังสบารามาใส่ยังมาใส่เอ็นรวนเลยบ่รันเดือดแต่ลูกพยาลูกปัทมาดิ่งบดลือพอของผมก็จะวางตาต่อคอยคันแม่นเหมือนบาลานี่แม่นเหมือนบอลดูมาอ่อนซ่อนได้กว่าซาเกิดบ่ท่านเนาะค่ะเกิดท่านคนซ้ำเมียนแค่มาแล้วซะนี่ช่วงนี้เห็นกันไหมขึ้นน้ำเห็นปลาขึ้นหน้าเห็นเข่าลูกเต้าเห็นพ่อเห็นแม่กันดีโอ้ในใจขอบุญขอบคุณพี่น้องเสือขู่เสือคนจากลบแบบกาบตีนสุคนละแม่แต่มันเห็นว่าได้มันหลายตีนโพดขอบุญขอบคุณเป็นกำลังใจมือเนี่ยให้ยุ่งเย็นเป็นสุขกันเมียเด้อลาท้ายลูกเอาแล้วเราบอกขันมันบอตีนกับบอกไปเด้อสิริกอดไปขอบคุณพี่น้องขอไม่ยั้งฝากฝากแม่เผื่อไว้พอดในพ่อแม่พี่น้องยื้อกินเป็ดสุกปั้งรับให้บ้วนควงมวลซืนได้แม่เด้อ10 นิ้วผมขอกับการ10 นิ้วผมขอกับการเสียงกันสวรรค์บอดปลีสู่บ้านเป็นลำตูได้เมตตาเป็นลำตูได้เมตตาด้วยกันตูนาเชฟผมนานเสียงฝันนั้นตะบรับผลไปท่านแม่นไปซึ่งสวอถ้าเป็นเงาได้ใจบ่สุ่มเอาสึกเพ่งเสียแล้วมาใจห่วงแก่งูเก่งง่วงก็สวงเจ้าสีพระพลายผู้อยากไปอายจากชายบันทุงพี่ป้านั้นลงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านั้นลงช่วยเชียร์ผมด้วยแฟนลำจะได้เมตตาช่วยกันหน้าคงไปได้สวยแฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยเป็นผมจะมวยผมไม่ลืมรักให้พวกเคียงเลือทานกับผมสักมันกับบ่ลืมคู่ทานในสักมันเสียรักกองคือกองเพราะเสียงต้องต่อมี50สู่มาจากพื้นตัวลาไม่เพลงเมตตากับผมบางติดรับเมตตากับผมบางแฟนลำต้องได้เมตตาด้วยกันคงไปได้สวยไปจะได้มาขึ้นขาขางขึ้นหาการผู้แทนแค่บ้านนี้ว่าอยากฟ้อนน้ำมูติมาบึงคักบึงเนบันนี้ท่อนละทัดสีไหมแค่บ้านนี้แฟนลำถูกได้เมตตาด้วยกันคงไปได้สวยแฟนลำช่วยเฮียผมด้วยเป็นผมจะโวยผมไม่ลืมรักให้พวกเคียงเลือทานกับผมสักมันกับวันผู้ทานมีสมันเสียรักกองเพราะเสียงต้องต้องมี50สู่มาจากคุณตัวลาที่เพลงเมตตากับผมบางกิดรับเมตตากับผมด้วยยกแหลกแทบบันเอาพูดละหน่อยสักพักจะเฝ้าอะไรขอบคุณครับเอาฟังไปยิ่งสักวันมาเนี่ยสาสุกัญญาคนโกสุเลโยบานขาเหลียบังหน้ากะโกเหลียบังหลังกะโกมีแต่บันโกโกมีแต่ส่วนโกเป็นตาหนูแต่ละนาง
น้ำโนแต่พ่อบาดนั้นอามาเป่าน้ำกระบันไม่ให้เราไทยและเป็นพี่น้องบ้านบัดบอลถือแล้วว่าตันแล้วตันแล้วจันเวลานั่งซับลำเดือแม่ลำปุ่นอะไรลำใส่แค่นั่งตุ่แค่ตุบาลิตีสัตตบาลิตีรุ่งหมอแค้นซอบเดียวไว้บักลาซอบเดียวไว้โอ้จะจอยกับเด้าอยู่คือขันตัวนี้แม่เอวก็ดีเย็นตัวนี้แม่เห็นตามเห็นได้ละละมันเด้าซื้อบื้อไหลมันจอยนี่ลำให้รับผู้ลันนี่นี่ลงคงกันละพอทิ้งกันทั้งซ้ำซ้ำรำน้ำนั่นนี่เราก็สีโยนกันมาใส่แกงสูตรนั้นลาดสวบินมาเด็กปูกลับไปทำได้เกี่ยวกับเดิมเขาเรามาหากเป็นมือกินได้ละเบาขอฟ้าไว้หนาจะมาทางหลัดป่าพุ่งโด่งคอยเก็บหน้าดอกกระถอยลอยขังถูกเอาละหน้าหันนี่ลงไปหนึ่งก้อนกระสีด้านวนวนไปขอบคุณครับโอ้ยเจ้ามาคือเมียเก่าไข่เจ้าเท่าโอ้ยละดีใจเบิดเว้ยคือเมียเก่าคนที่เท่าใดป๋าคนที่เกียรติแล้วพุทธลาตานังธรรมลาตานังสังขาลาตานังแล้วจะมาคุณในคุณบิดอนมันดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศิลคุณทานบารมีปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมมาจงมาปกจงมาบังจงมากังจงมาเลื่อมในคืนโอ้ยละนอนวลอันนี้จะว่ามือ10 นิ้วค่ะขอยกใส่เก่าต่างทูบเทียนหอมขอละปะน้อมือนอบไฟวันประก่อนตั้งกิจใจฟังถึงท่านมันดาผู้บังเกิดแต่กำเนิดผู้ข้าได้มาลองเอวลำคุณมีดาแม่นซอยคำน้ำเรียบสงแงมปลูกบ่ได้บ่ย่อยกและใส่ทุนโนนขึ้นพุทธิปัญญาตื่นมาเพียงพอมาทุกทีเด้อคุณเด้อคุณบอนได้เราให้คอยสิบ่ได้แนวให้ส่งเสริมบอนได้ตกแม่นลายเพิ่มเติมได้ว่ากิจประสิทธิ์สอนปัญญาเกิดมาเฮียเบาทั้งอนมเอาเข้าปะทั้งไก่จนมาใหญ่เด้อคุณพี่เด้อคุณพี่กับพ่อแม่นั่นละให้คิดบังใดจังว่าตายหน้าบัดนี้ฉันขอไว้ถึงทานคุณครูผู้ที่สอนก็ขอต่อปัญญาไว้ย่าไว้หนังสือไทยเรียนลูกกะลันตีโทเอกหนังสือเลขก็บ่น้อยปัญญาใดก็บ่ครูตั้งแต่ก่อนยังบ่ทันใดลูกบ่เคยอ่านบ่เคยเขียนบัดลาว่าเข้าลงเรียจังอ่านเปลี่ยนเช่นใดฉะนั้นฉันขอไหว้คุณครูผู้สอนสั่งบัดนี้ไหว้ลาผู้ทั้งธรรมังสั่งขังบ่จะในรู้แนวเรียนรู้ศาสนาหอมรู้ได้แม่นพวงฟ้ายังบ่ทอคุณพระพุทธผู้เรียนสุดคือพูดถึงแล้วก็คนทางไทยได้กระยายทำไว้ในโลกา80,000ลื่นเด้อพอลื่นเด้อพอลื่นเด้อพอลื่นไปอีกกว่านั้นประมาณได้4,000คุณพระสงฆ์แม่นหมู่นั้นผู้บวชไต่ติดตามรักษาธรรมของพระพุทธสืบของสนองไว้ร่วมกันเป็นพระไตรแก้วคนนัวเลอมาเจ้าก็ฝากผู้ข้าปัญญาหน่อยไต่ถามได้ถามปัญญาหน่อยได้ถามอันนี้จะมาฟังเจ้าฟังทั้งหลายเจ้าภาพ
หนูสุกัญญาน้อมกราบละผู้เพิ่นทำบุญผู้เพิ่นมีละสกุลเจ้าตาเจ้าหน้าสมกับความเพิ่นบาใจกว้างไกลของพวกก็ฟังทางพวกก็มาฟังแน่นอ่างพากันหลัวกันลังสร้างสินกินทานะเฮิมเบาเพิ่นในกะบาลละหมอลำมาหอดเพิ่นซาเด้อเพิ่นบ่เกี่ยวบ่ขอดบ่ขอดมาคำมาเว้นเพิ่มมาลำมาเห็นกะทีใจยาวสมกับพมเพิ่นก็เจ้าภาพเพิ่นใจดีบ่มีเด้อบ่มีป้อยมีตีละบาดีทั้งสิ้นละมาของกินนั่นละปูป่าสิ้นตอนอ่านว่าข้าวและน้ำเตรียมพร้อมสู่แนวบ้านอื่นนั้นฉันผ่านไปเห็นพอละหมอลำไปถึงหลบบ่เป็นแนวนั้นบ่มาฉันย่เอเจแกก็ว่าได้ละไปบ้านข้างหน้ากะสิเว้าย่อเจ้าว่าแต่ดีเฮ็ดจังสิจะคือจังทำบุญมาไปหางานรุ่นข้าบ่เอาปานนี่หมอลำขึ้นเวทีน้ำก็มีมาพอมาของกินกบกัวมาแกล้ผู้บ่ได้พร้อมเตรียมไว้หลับรองย่าแม่เอ้ยแต่แม่นเฮ็ดถูกต้องสมกับเพิ่นยินดีเฮ็ดเด้อพี่เฮ็ดเด้อพี่สังวานสุดที่รักตีเอาบ่เป็นหยังขึ้นมาทั้งหานเฮาสมมาว่าเป็นผัวกับเมียกันโลดเนาะให้เจ้าเป็นที่รักข่อยเป็นที่รักสุดที่รักแก้มจะได้มาคืออองตองแถวเมื่อคืนนี้ไปล่ำกับลูกไส้เจ้าโชคชัยน้อยดาวเหนือกะอองตองอยู่เด้เขาก็ห้องก็26 ปีเนาะมันข่อยกระเมียนทั้งพอทั้งลูกข่อยจัดการเหมือนเลยซุ่มดาวเหนือเนี่ยแต่ว่ามื่อนี้มาพ่อเนี่ยโอ้ย70 ปีก็ยังอองตองแก้มจะได้มาคือ30 กีบหัวแต่เท้ามันคือเป็นตะปาดไปจุแก้วขมแท้เดี๋ยวนี้ไม่ไปนั่งไก่วงเหล่าบ่ได้ตัวนี้เป็นหยังเขาก็ที่ปาดแก้มเหล่าซะแล้วขึ้นมาเทิงห่านให้สมมาไปเป็นผัวกับเมียกันแสดงมันสมบทสมบัติเนาะป๋าเนาะอันนี้กับเมียเจ้าอันนี้กับผัวคอยอยากจับอยากใบมองไหนใบได้เมิดอันนี้กับแก้มผัวอันนี้กับข้อเหี่ยวผัวอันนี้กับนมผัวโอ้ยนมใจได้มาแปะแอดแลดจังสี่เนาะมาได้หยิบเอาอันนี้กับท้องผัวท้องน้อยผัวหำผัวโอ้ยหำจะได้มาแล้วก็ฉี่เด็กน้อยแต่เนี่ยแล้วตัวบอลยันแข็งเนาะพี่สังวานะเฮตเตอร์พี่เฮตติลีเดอร์อย่าดังเหงามัวเสือไอ้คนเบาเหงานอนไก่ซึนใหญ่เพิ่นลุบถึงจนให้หาเสือเรามาเลี้ยงหมูปุ๋งมีก่อนใดแม่นเราถึงตะบอนจังไอ้คนฟังย่อโยกเบิ่งดูวันนี้ดีบ่ดีแล้วนะน้อเห็นมองล้องกันบ่ว่าศรัทธาพี่น้องฟังแล้วมอนหูฟังแล้วมอนหูต่อยโลดปะวันวาเลนไทน์ข่อยท่านโฮมบุญน้ำท่านนายอำเภอนั่นล่ะเจ้าอยากจับมองไรบ่ายมองไรเมื่อนี่ท่านแล้วบ่ายเลยอันนี้กะแก้มบ่ายเลยอันนี้กะนมบ่ายโลดอันนี้กะท้องไงท้องน้อยไต่ท้องน้อยกะบ่ายเลยแต่ว่าเมื่อนี้เงิน7-8 หมื่นเอาให้แม่ซะเนาะพ่ออันนี้แบ่งไปจะครึ่งแน่ฮะเอาหมดสัตว์ตัวเนาะเอาหัวแค้น5 บาทอ่ะว่าเขามาคืดยากแต่ละฮะเนี่ยห้องก็สิฮัดเป้าแค้นได้ปีเดียวแม่แอวบ่ท่านดีดอกเอาลองเบิ่งละกันแอวบ่ดีแม่สิสอนให้ดอกจะขึ้น2 คืนหมอแค้นเลยอ่ะหมอแค้นเลยอ่ะหมอแค้นเลยอ่ะเฮดเดอร์พี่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 เฮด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 เดอร์พี่อุ้ยเอา
พ่อแล้วละกูไปหัดเดาเป็นตะเหิงว้ายพักอยู่2 มื้อจังไดมาเดาเป็นแล้วเด้อหมอแค่เด้อเฮ็ดเด้อพี่เฮ็ดเด้อพี่เฮ็ดติลีเด้อเฮ้ยดังเงาโมเสือให้คนเด้อเมาเอานอนไก่เส้นใหญ่เพิ่นลุกขึ้นจนได้หาซื้อเหล้ามาเลี้ยงหูปุงมีก่อนใดแม่นแล้วทุ่งตะบอนจังจังให้คนฟังย่อยกปึงดื้อวันนี้ดีบ่ดีแล้วน้อเห็นมองร้องกันบ่ว่าศรัทธาพี่น้องฟังแล้วมนุษย์ฟังแล้วมนสำนีกับมวลตัวละเนาะมื่อนี้สุกัญญาได้มีโอกาสได้มาลองมาล่ำให้พี่ให้น้องเฮาได้มวลได้ซื้อกันมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นลูกในบ้านในสวนพี่น้องของใช่ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นลูกในบ้านในสวนหายก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้ายองให้ฟังหูไว้หูเด้อแม่เด้อเพราะว่าบางมือก็เป็นพมบางอารมณ์ก็เป็นมันบางอาการก็เป็นยักปึ้งคักก็มันคนธรรมดาเพราะว่าข้อจังสี่ก็อาจสิแหบสิแหงก็ได้เพราะว่าข้อจังสี่บ่แม่นข้อเล็กข้อคางข้อจังสี่ก็บ่แม่นข้อคนข้อหมาแต่จะเฝ้าว่าเขาเรียกว่าคอหอยหน้าจังสี่ก็บ่เอิ้นว่าหน้าคนเด้อเขาเรียกว่าหน้าผากแขนจังสี่ก็บ่เอิ้นว่าแขนคนเพิ่นนั่นว่าแขนศอกขาจังสี่ก็บ่เอิ้นว่าขาคนเพิ่นนั่นว่าขาแข้งขาเข่าเพราะฉะนั้นข้อจังสี่ก็บ่เอิ้นว่าข้อคนเพิ่นเอิ้นว่าคอหอยคอหอยคอหอยอีแม่ว่าไก่แล้วก็สิฮอดหมองกินแล้วคอหอยไม่ยังอมอยยกแรกแหกหมานบ่ท่านเบาหลายใหญ่ห่างสียาวๆสะก่อนอายอาจารย์นักดนตรีร็อกอ่อนเยาว์ของเรามาเด้อลูกขึ้นป้อนน้องกันบาเด้ออยากเห็นท่านนายอำเภอป้อนบ่ผู้เบาข่อยปอก็บอกขี่ร่อนถวยแขวเล็มนี่ต้องไม่ใส่ละเท่าผู้มีเงินเป็นผู้จังสี่ดิเอาจับอีกจังบาทในมือน่ะนะมือจะได้สมานิ่มแท้ขนาดมือกับนิ่มซ้ำนี่อันนั้นสิซ้ำไหนเอาบักลาปันกันขึ้นมาใหม่ๆบ่ท่านได้จักบาทเนาะขอบคุณป้าป๋าอันนี้กันนิ่มสัจจาหญิงแสดงว่าแฟนคลับเดี๋ยวจัดให้น้ำป๋านะเอาแล้วแอวดีๆนาฮานพี่น้องนาฮานมันจะคอยได้เขาออกทีวีเอาละฮะเนี่ยฟังเสียงยาวเสียงเวลงไล่เนื้อกูไปถึงในประจำเสียงใดไปถึงในประจำเสียงใดไปถึงในประจำเสียงใดอย่าลืมกระยาภาษาบ้านปากทงสุกยานี่เด้อภาษาบ้านเจ้าละเคยเราอยู่นะบอกน้องล่าเรียนมีเด้อขอรอฮอดบุญนะแม่นกันร้อนปีสิมาคนอ่อนหรือแห้งคองแห้งท่ากระยาทำก็จะถึงหน้าเก็บเกี่ยวกับลมหนาวแห้งเกี่ยวร้อนกำไว้ลงจงปลาไม่ใบอ่อนละปลาไม่ใบอ่อนละกกสาวทนถูกห่วงนำคำบ่าผู้เห็นเขาได้กระยากันไปก็เลยสมใจบอกขวัญเมื่อแต่กระยาใจเหี่ยวแหงตาโตบ่ทางนางกีบร่างปากโคติตากีบร่างปา
าโปติตาที่พังคาโปติตาเห็นแต่ท้องหน้าเป็นอดีตแล้วรอยำนางนางซอนางนางซอขันมาฟังของเขาไปยำนองดิเด้อแน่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 เด้อเก่ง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 เด้อชายเด้อชายเด้อเด้อเด้อชายเด้อ ขอเสียงผู้บญาติผัวนะจ้าคันเมียผู้ใดเสียให้มาเบิ่งเอาอยู่หน้าห้านเด้อเอาล่ะฮะนี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาดังกว่าลำเลืออังลำเลืออังลำลังแล้วก็ข้างตั้งข้างอยู่ข้างกินดีตาเด็กกะเดนาเดนบ้านตาเด็กกะเดนาเดนบ้านแล้วผู้หาตั้งหาดตั้งหางกะลำหมูลำก่อนตั้งหางลำหมูลำก่อนแล้วก็ตั้งก่อนนะตั้งก่อนแล้วก่อนเจ้าก่อนค่อยแล้วเด้ออายคำเพสิบ่ให้ก็ดับก็ดีแล้วก็มีตังมีคนละอย่างมีตังตากะมันบ่คือกันกะเธอคันตั้งคันนะตั้งขนาดคันนิดคันแก้วตั้งขนาดคันแก้วหันลิ้นกินตั้งกินแล้วกินหมูกินข้าวหอมดอกอายมาเก็บแล้วพูดาเวลาดมแก้มแอบตั้งแอบตั้งแอบบัดแอบมาขาตาขาตั้งขาพญาหาจักกระเดิมมันตั้งมันตั้งมันกินมันนอนตานอนนอนไงนอนความตั้งนอนไงนอนความตั้งนอนไงนอนความหัวกับเมียนอนรวมมาลังอยากกินแรงแล้วมาเกยพอแกงแล้วตีปากเกเดลาฝากเจ้าบ้านเนี่ยสิเกี่ยวมารับไฟไส้เมียที่จะได้สมัครกว่างแท้แล้วสิแลนน้ำฮอตท่านแล้วสิว่าเป็นล้มสิละเนาะมืออื่นเฮาบ่มันมานำเนาะเขาจะขึ้นมาเจ้างานได้เงินดีกว่าหมอลำมันงำหมอลำมืออื่นอ่ะเอาพ่อใหญ่สมบัติตาบอดพุ่นมาเป่าบ้านนู้นเราคนตาบอดมาเป่าเนาะละฮะนี่ละพ่อบอลตั้งบอลบอลป่าบอลล้วงสุกตั้งสูงชกไอ้ชงซาได้หักตั้งไม่ใช่ป่าเดี๋ยวป่าตั้งฟ้าฟ้าในตาหนอกไม่ฟ้าตกหลอกเจ้าจะได้ใจมือเห็นได้หักเธอเป็นยุ่งย่ำยางเฮ้ยอันเดือปนันเดือนั่นเดืออันเดือปนันเดือนั่นเดือลูกห้องห้างเป็นมันตากระเม็นโบคือไก่กระเดือขันตั้งขันดินขันแก้วตั้งขนาดขันดินขันแก้วแขวตั้งแขวขาจะเพิ่มได้เยิ่มตั้งเยิ่มว่าเยิ่มขวาเยิ่มไม่ขีดตั้งขีดกันขีดคองในน้องตั้งน้องกับน้องพึ่งน้องเราบ่ไม่น้องในเกินกับน้องหาดน้องไทยในตั้งในกันในพันในเลยตั้งในกันในพันในเลยเดี๋ยวตั้งค่อยเขาเดาดำกระเดือห้ำตั้งห้ำมาพาห้ำแลตั้งห้ำมาพาห้ำแลเดี๋ยวเสตั้งเสเก็บกินหินตั้งเห็ดสาเห็ดอ่อนตั้งเห็ดสาเห็ดอ่อนหลับขาวเขาแล้วนะครับเห็ดปวดดูต้นตุ๊กตูนโน้ตตุนสวนตามตุ๊กตูนโน้ตตุนสวนแต่บวชตั้งบว
ใดมาเสียป่อไว้ถึงห้านแม่ โอ้ข่อยลืมไปรับหมอเว้นนี่เฝ้าหลายย่านขึ้นห้านให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งว่าท่านข่อยบ่ได้อาบน้ำที่หักน้องตั้งแต่โดนนานตั้งแต่น้องหานยังบ่ทันโลกมาสร้างเมาเอาสัจจามาคง มาสร้างเมาเอาสัจจามาคงตั้งแต่ท่าพนมยังหมอท่านก่อบ้านเทนอบ้านเทนอหัวใจน้องมีสี่ห้องหัวใจน้องมีสี่ห้องให้พี่เขาจองอยู่ห้องเดียวก่อนขัดบ่เอาอย่ามาเอาคือมากสมองขัดบ่เอาอย่ามาเอาคือมากสมองบ่ไม่เสื้อซาดอยกินใจก็บ่ว่าเพลงนี้ติป้าหนาวคอยน้องคอยอายมานำคำสัญญาน้องท่าได้ตนเวขัดบ่เอาแม่นบ่ฮักกันเด้ขัดบ่เอาแม่นบ่ฮักกันเด้เอาบ่ลูบละลองอน้องพันแห้งลาสัจจายิ่งมาเมาพื้นคือหินหนักมือลงน้ำก็บ่ไหลอันสัจจาที่ชายมีเป็นจังไดอันสัจจาที่ชายมีเป็นจังไดให้มาสร้างสิหูใจอายสิสองเฮหัวใจน้องมีสี่ห้องให้พี่เขาจองอยู่ห้องเดียวก่อนขัดบ่เอาอย่ามาเอาคือมากสมอขัดบ่เอาอย่ามาเอาคือมากสมอมูลูบละลองอน้องพันแห้งลาลานาก็นู่นนู่นนาลานาก็นู่นนู่นนานกกระทะหันกับกก็แล้วแค่แท้พอหน้าอูดอ่างตังอยากไปบางหนังขอเงินก็บ่ได้บัดพอคนใส่กระเช็ดจมคือทางเพิ่นบ้านคู่จงท่องน้ำบ้านแล้วบ่บ้าขี่ข้างก็นอนเว้นมัดมือเบาพร้อมซื้อก็อย่าเธออยากโกรธพร้อมซื้อก็อย่าเธออยากโกรธมาค่อยว่าโพดทำบอกแค่นมึงแน่แมนบ่เอาล่ะเพิ่นอยากกะละขออยู่แถวแนวแก่ได้ไปแก้วแนวแนวเอาทำแนวมันเสียน้ำเอาทำแนวมันเสียน้ำมันเสียน้ำขอบคุณค่ะยกพันลงไปยกบ่ายคู่ว่าเพื่อนสุกัญญาเป็นเมิดทุกอันทุกแนวเพ่งได้ติดนี่ไว้สุกัญญากสิขอใส่นี่คอยทยอยใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นฮอดเก๊กฮอดกินผู้นี้คอยบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องของใช่เฮาเคยเห็นเก๊กเล่นยิ้วบ่บ่แม่นธรรมดางานยิ้วผ่านลงไปเบิ่งหั่นเก๊กเล่นยิ้วเจ้าว่าเขาว่าจังได๋ก็บ่ฮู้เรื่องนำเขาเฮ็ดแต่ท่าแป้งโอกโลใส่สุดนี่ก็คืออยู่ตัวละชุดเก๊กพอดีให้เจ้าเป็นเก๊กปู่ก็สิเป็นเก๊กแม่ชักดาบออกมาขออนุญาตท่านนายอำเภอเด้อค่ะเด้อนายอำเภอจะไหนมารอแท้ใครอยากกลายเป่งหมาเลยเป่งหมาในฉี่พอกันไล่ฉี่ลูกกันไล่เขาบ่มีกิ่งขี่กันไล่ก็อยู่เดี๋ยวนี้มันเมียนเบิดเตะคอยอยากเป็นม้าดอกมันจะค่อยไง
แมนบ่แน่กิ้งถอดเสียออกเบิ่งดูใหญ่แท้บ่ปาดอันสองก็จะเป็นไก่เป็นไก่เนี่ยขอยอยากผู้ใดขอที่จิกหัวเอานำเอาคือไก่มันเห็ดนี่ สาธุอดถือไก่ไต่หาได้ไหมมาเก๊กมาอายกกล้ามหน่อยสิเบิ้งข้างปานมิตรชัยบัญชาเบิ้งข้างหน้าปานสมบัติเมธานีเบิ้งข้างหลังปานสรพงษ์แต่มาเบิ้งไปเบิ้งมาคือยอดลักนี่โอ้ยเก่าซุ่มมันยั่งจะคนเนี่ยเห็นว่ากันได้ไปเหมือนแล้วเนาะโอ้ยเนาะแต่ว่ารุ่นป๋าเด้รุ่นเดียวกันกับป๋าเด้ป๋าคือแข็งแรงดีแท้เอาเก๊กชักดาบอกมามาแปลให้แน่ปะนะฉีกังชาชูฉีกังชาฉีกังชาชูฉีกังชาฉีกัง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 ปวดยาเจ้าก็บ่ตอบข่อยเจ้าก็บ่ชักดาบออกมาเจ้าก็ยืนเสยอยู่โอ้ยแสดงบ่สมบทสมบัติเอาไม่สั่นเจ้าว่าเจ๊กเลยแม่ไอ้ว่าคนจีนเอาคันว่าเจ๊กเขาเจ้าเครียดดิโอติว่าเป็นเก๊กว่าอยู่เมืองกิงแล้วมาอยู่ค่ายทิ้งแล้วอยู่ที่เมืองไทยเป็นเก๊กว่าอยู่เมืองกิงว่ามาขายชิงแล้วอยู่ที่เมืองไทยแกงเป็ดว่าก็กิงไล่แกงไก่ว่าก็กิงลีลูกชิ้นว่าก็กิงไล่ลูกแกะว่าก็กิงลีแต่ไม่มีหีว่าอยู่ไม่ไล่บ่ว่าตะเก๊กแล้วบ่ว่าตะกินแล้วคนก็คือกันแล้วอันนี้ว่าหยอกจะเล่นล่องไก่จะเบิ่งเนาะมันสิเย็นจังน้ำก็สิฮอดจังไฟขออนุญาตใส่หนีสักวันเด้อบาทเนี่ยลงมาผัวเขาก็สิถ่าฟังตะเพ่งดีเนาะป่านไหนไม่สิร้องดีได้บูรับรองมายก2ยก3ยก4ยก5พวกเจ้าบ่ได้นั่งแท้แน่นอนลงมาผัวเขาป๋าสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่ออายนั้นสงสายตามาอยากเข้าไปหาว่าคนเขาซามันน้องนั้นสัวคนเขาสิเบามาดอกไก่ผัวบอกอาเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้อายหูตัวดีว่าเฮาก็มีคนอยู่ข้างกายกฎหมายฟังบ่ออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบ่ผิดดอกนาลงมาผัวเขาคันเว้ากะยานผัวเฮาได้ยังต้องกลืนกินจนอมเอาบัดน้ำคือบ่คือสิติดใจย้ำผิดกับผัวมีอายมาก่อนได้แต่คิดซื่อๆสันดอกบอกกระเสียงยันปี
ลี่ยนกันลงเมียอายปาน้องอาสาหาเปล่าอย่าสิเศร้าเด้ออายคนหล่อส่งรอยยิ้มให้น้องก็พออายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นดิ่งธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมากหัวใจยังบ่มีไผสู้ย่านแต่ตัวน้องของงามคือเมียกาของอายนั่นนาของอายนั่นนาเอาเก็บขาวจนเพิ่นละพออยากสูนอยากไปสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันพาหัวใจน้องนี่ละป้าได้กลับไปน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาเด้ออายคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าอายอย่าได้น้อยใจ ลูกกินทรายน้องสิขอเลี้ยงซอย ยันแต่ตัวน้องบอกงามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาเก็บขาจนพุ่นละพออยากสูนอยากต่อยสิลองเบาเบิ่งปานนามันพาหัวใจน้องนี่ละบ้าได้กลับไปได้กลับไปได้กลับไปน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาเด้ออายคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่า